พบกันต่อครับกับรายการมอเตอร์ไซค์แม็กครับในช่วงนี้ก็ช่วงของ Moto VIP แน่นอนครับแฟนๆคาวาซากิเตรียมตัวให้ดีครับสำหรับผู้ที่มีอยู่แล้วหรือผู้ที่กำลังจะเรียกว่าหาซื้อมาจับจองกันเป็นเจ้าของเพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากเรียวโมโตสปอร์ตครับคุณพีเสเดชนันทชัยพรหรือพี่เชครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เจอนานเลยนะนานมาก 2 ปีล่าสุดที่ผ่านมาก็ตอนที่พี่เชเคยมาออกรายการเราตอนนั้นเราอยู่เวลาตอนนั้นเรารายการเราอยู่นู่นนะ2 ทุ่มนั่นครั้งแรก นะครับ เลย มาช่วงนั้นก็มีมาในนามของหมวกกันน็อกเรียวด้วยใช่ไหม ครับ แต่วันนี้มาในนามของ เรียวมอเตอร์ เรียวโมโตสปอร์ตเพียวๆไม่เกี่ยวกับหมวกกันน็อกเรียว ล่าสุดที่ผ่านมาเรียวโมโตสปอร์ตเพิ่งจะเปิดโชว์รูมใหม่ ครับ ครับผมอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง จากคราวที่แล้วเกือบ 2 ปีได้ที่เรามาแนะนำโชว์รูมเรียวมอเตอร์สปอร์ตสาขาแจ้งวัฒนะครับ ตอนนั้นที่เอามายังเป็นภาพเป็นเปอร์สเปกทีฟอยู่ ครับใช่ ครับ ตอนนี้เนี่ยโชว์รูมเสร็จเรียบร้อยแล้ว 100%โชว์รูมตั้งอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลเซ็นทรัลแจ้งวัฒ แจ้ง นะ วัฒนะตรงข้ามเหรอฮะ อยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแต่ว่าเข้าไปในเส้นเลี่ยงเมืองสามัคคีครับ อ๋อ อ๋อมีสะพานข้ามอยู่เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไป ที่ถนน 800 ซอยสามัคคี ใช่ครับ 800 เมตรจากเส้นแจ้งวัฒนะครับ อยู่ติดกับโรงเบียร์พอลเนอร์ โอ้สบายเลย เฮ้ย ใช่ครับ ไปเร็วว่าเข้าโรงเบียร์เลยใช่ไหม ผมตรงโรงเบียร์ที่ว่าเนี่ยเคยไป ติดโอ้โหตรงนั้นนี่ตรงนั้นโลเคชั่นดีมาก จากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะประมาณ 1 กิโลครับ ครับผม แล้วก็จากเส้นแจ้งวัฒนะก็ 800 เมตร ครับ นะครับในตอนนี้เส้นเลี่ยงเมืองสามัคคีค่อนข้างจะคึกคักมีธุรกิจหลายอย่างไปเปิด รวมทั้งมีหมู่บ้าน แล้วก็ได้ยินมาว่าจะมีห้างยักษ์ใหญ่จะไปเปิด ครับผม คือเราไปจากเมืองทองปุ๊บนี่นะครับ ห้างเซ็นทรัลอยู่ซ้ายมือ ใช่ครับ ถ้าตรงมันจะไปให้ยาปากเกร็ด ครับ แต่นี่มันจะมีสะพานข้ามเลี่ยงเมืองอยู่เราเลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวอยู่ซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายตรงไป 800 เมตร แล้วเจอเลยครับ จะมีไฟแดงอยู่ข้างหน้าอยู่ไฟแดงนะ เราถึงก่อนครับ อ๋อถึงก่อนไฟแดง ไม่ถึง อ๋อ ตรงนั้นทีนี้อันนี้ถามนิดนึงก่อนที่จะไปพูดถึงว่าในโชว์รูมของทางเรียวโมโตสปอร์ตมีอะไรยังไงบ้างพวกนี้ ถามกระแสนิดนึงพี่ตั้งแต่โชว์รูมของเรียวโมโตสปอร์ตเปิดตรงนั้นมา อือฮึ เป็นยังไงบ้าง ที่แจ้งวัฒนะใช่ไหมครับ ที่แจ้งวัฒนะครับ ที่แจ้งวัฒนะเนี่ยเราเปิดเป็นโชว์รูมชั่วคราวได้ปีน่าจะปีครึ่งได้แล้วครับ ก็คือโชว์รูมชั่วคราวเปิดมาเราเพื่อจะโปรโมทว่าเฮ้ยเราจะมาตั้งที่นี่แล้วนะครับ โชว์รูมจริงอยู่ข้างหลังเรามีรูปให้ดู ครับ ก็เราก็มีการทำตลาดไปเรื่อยๆ ค่อนข้างจะได้รับฟีดแบ็กที่ดีพอสมควร ครับ แล้วบวกกับอาคารหลักที่เสร็จได้หลายเดือนแล้ว ครับ แล้วเราย้ายเข้ามาได้ประมาณสัก 2 เดือนแล้ว ก็พอย้ายเข้าไปเสร็จเนี่ย ครับ โชว์รูมหลักที่ย้ายเข้าไปเนี่ยพอลูกค้าเห็นแล้วยิ่งมีฟีดแบ็กที่คนเข้าไปจองเข้าไปเซอร์วิสมากขึ้นกว่าเดิม ครับ อีก นี่ภาพจริง ภาพ ที่ จริง แจ้งวั ที่ ฒนะ แจ้ง ใช่ วั ไหม ฒ ครั นะ บ เลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็คือเปิดบริการสามารถเข้าไปดู อัน ได้ นี้ เลย อันนี้ภาพผมว่าโอ้ยสวยนะ นี่ใหญ่กว่าที่สุขาภิบาล3อีกนะ ใช่ครับโชว์รูมแจ้ง ใช่ วั ไหม ฒนะเนี่ยจะขอเราว่าที่เปล่าน่าจะเป็นโชว์รูมแรกของคาวาซากิที่ใช้ที่เปล่าทำคือเราซื้อที่เปล่าประมาณ 2 ไร่กว่า ครับ ๆโดยที่กัน 1 ไร่ติดถนนเพื่อจะทำโชว์รูม ครับ โชว์รูมตรงนี้เนี่ยเป็นโชว์รูมที่ค่อนข้างจะแหวกแนวหน้าตาจะไม่เหมือนกับสี่เหลี่ยมจะเป็นแบบแหวกแนวกว่าโชว์รูมอื่น ครับ แล้วก็แตกต่างจากโชว์รูมที่รามคำแหงพอสมควร ครับ อันนี้คือค่อนข้างจะเป็นฟรีฟอร์มในการออกแบบครับ ครับ เพราะดังนั้นเท่ากับว่าการสร้างโชว์รูมจากที่เปล่านะครับ เราก็ใส่ได้เต็มที่เลย เราสามารถที่จะอะไรได้ไม่เหมือนกับการที่เอาสิ่งปลูกสร้างมาแล้ว ถูกครับ ออกแบบภายในใหม่ อย่างสุขาภิบาล3มันก็เหมือน สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทั่วๆไปนะฮะ ใช่ครับ อยู่ ใช่ ขวามือไปก็เห็นชัดเจนว่างั้น ใช่ นะครับ ใช่ครับ เข้าไปก็ง่ายๆ มีสินค้าอยู่ ครับ ใช่ปะเดี๋ยวนี้โอ้โหมันอลังการนะเนี่ย ทีนี้ครับผม พื้นที่ใช้สอยประมาณ 1,000 ตารางเมตรครับ สบายๆเลย ตรงนี้แล้วการให้บริการตรงนี้นอกจากเรื่องของการขายแล้วเนี่ย ครับ มีอะไรบ้าง อะไรบ้าง มีเซอร์วิสศูนย์เซอร์วิสก็มีประมาณ 5 แท่นซ่อม แล้วก็ศูนย์เซอร์วิสเราติดแอร์ อ๋อ ให้ช่างทำงานด้วย ช่างสบายเลยไม่ติดแอร์มากช่างขี้เกียจนะ มีเปิดเพลงชิวๆไปนั่งขันน็อตแก๊กแก๊ก แล้ว แก๊ก ดื่ม แก๊ก เบียร์ ไปเรื่อยๆเอ้ยอันนั้นคนละอันนั้นต้องหลังงานนะแม่พอดีหูมันปิ๊บพอดีเลย คือของมืนเมากับมอไซค์มัน ไม่ได้ คู่กันไม่ได้ นี่ครับจากที่เห็นโชว์รูม อันนี้คือที่ อันนี้คือส่วนเซอร์วิสแล้วครับ ครับ แล้วก็ชั้น 2 ก็จะเป็นแผนกพวกออฟฟิศแบ็กออฟฟิศบัญชีนั่งอยู่ ครับผมพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่ประมาณกี่คนกี่อัตราครับตอนนี้ ถ้าที่รามคำแหงเนี่ยตอนนี้ประมาณ 40 แต่ว่าที่แจ้งวัฒนะตอนนี้เนี่ยเรายังรับสมัครอยู่เรื่อย ครับ ๆตอนนี้น่าจะสัก10
เจ้าหน้าที่สัก10 คนอยู่ตอนนี้ครับ โอ้โหแล้ว ต่า โชว์รูม ยังโครงการ โชว์รูมใหญ่ขนาดนี้อยู่กัน 10 คนนี้เวลาตามหาใครสักคนนี้ไม่ต้องโฟนหากันเลยเหรอพี่ มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยนะ ใช้วอกกี้ทอกกี้ อ๋อตามหา หัวสองเปลี่ยน พี่เจอยู่ไหนครับพี่เจอะไรอย่าง เรี เงี้ ย ย กว่าสองเปลี่ยนหัวสอง ทีนี้พูดถึงในส่วนของมีแบ็กออฟฟิศแล้วมีเซอร์วิส5 ช่องซ่อม พร้อมให้บริการตลอด อะไร อะไรของตกแต่งพื้นที่ตกแต่งเนี่ยจะค่อนข้างจะใหญ่ประมาณสัก2 ห้องตึกแถว2 ห้องได้ครับ ถ้าวัดกันแล้ว ก็คือจะใหญ่กว่าที่รามคำแหงพอสมควร ครับ แล้วก็จัดเรียงของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรามีโครงการว่าจะไปลงของแต่งเร็วๆนี้นะครับ ครับ โอ้นี่คือพวกเซสซอรี่ ใช่ค แต่ รับ ก็นี่ว่าอะไรนี่สำคัญ ก็คือ full backup เหมือนกับ full ที่ backup รามคำแหงก็คือที่รามคำแหงมีที่นี่ก็ต้องมี ครับ แล้วใหญ่กว่าด้วยครับ ครับ อือฮึ สมมุติว่ารถผมเสียปุ๊บ เข้าไปทันที แจ้งวัฒนะ นั่งรอได้เลย ใช่ครับ ครับ ไม่ต้องไปแล้วว่าอะไรอีก 2 วันมาอีก 3 วัน เพราะว่า เข้ามา สมัยก่อนเคยจะมีปัญหาอยู่ ตรงนี้ เรื่องหนึง สำคัญนะ อันนี้เล่าอันนี้ประสบการณ์หลายคนเอาอย่าง ER6N ซึ่งได้รับความนิยมสูงมาก เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของอะไหล่ขาด ต้อง ตลาด รอ นี่ อะไร เรื่องจริงไหม เอ พี่ อ เอิ่มเรื่องจริงแต่ตอนนี้เนี่ยช่างเราว่างงานแล้วครับ อ่ะ เพราะว่าช่างเพราะว่ารถที่มาปุ๊บอะไหล่สั่งไปแป๊บเดียวมา แล้วช่างเราก็รีบซ่อมจนเสร็จ อ๋อ แล้วก็ดันรถออกไปช่างก็เลยว่าง นึก ก็ ว่าร อรับบริ นึ การ กว่า หน่อย นึกว่าช่างว่างงาน คือรถไม่มีปัญหาเลยจนไม่ต้องซ่อม เออ ใช่ครับ นี่เขาท่านะ คือศูนย์ อะไร เซอร์วิส ก็เหมือนเราไปแข่งรถนะหนุนถ้ารถพยาบาลไม่ทำงานเลย โอ้โหแฮปปี้มาก แฮปปี้มาก เหมือนกันอ่ะ ครับ ช่างว่างงาน ก็คือเหมือนกับนโยบายที่พี่พยายามจะผลักดันรถออกจากแท่นซ่อมให้เร็วที่สุดก็ ให้เร็ว คื ที่ อ สุด อะไร ใช่ อะไร ครับ ทุกอย่างพร้อ ก็ ม อะไรก็ ใช่ มี ครับ มี ใช่ พร้อมอยู่แล้ว เราคือส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตกับทางคาวาซากิประเทศไทยด้วยเพราะว่าเขา ครับ แก้ปัญหาตรงเรื่องสต็อกไม่พอตอนนี้เนี่ยเราสั่งเช้าได้เย็นเลยครับ ครับ มาเร็วค่อนข้างมาเพราะเราอยู่กับทางพระราม ต่อไปครับ 9กับทางแจ้งวัฒนะหรือพระราม9กับ มันใกล้ ทาง มันไม่ไกลมาก ราม ไงห่างกันนิดเดียว ใกล้มาก ครับผม ใช่ครับ อ่าฮะ แล้วส่วนหนึ่งเลยเราพยายามพัฒนาระบบเรื่องเซอร์วิส ครับ ให้บริการให้รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแท่นซ่อมเพิ่มช่าง หรือว่าระบบอินเซนティブแรงจูงใจให้พนักงานให้ช่าง ครับ ยิ่งคุณยิ่งซ่อมเร็ว ครับ รถมาใหม่ คุณก็ยิ่งรายได้เพิ่มขึ้นไปเท่านั้น อ๋อเอ้ยมีเปอร์เซ็นต์ซ่อมใช่ไหม ใช่ครับ เรามีค่า แต่ก็คือ commission ถ้าภาษาชาวบ้านคือถ้าไม่ดองงาน อืม ก็จ ทำมา ก็ไม่ได้ ทำ คุณ มา ไม่ ได้ ก็เข้าท่านะ ใช่ ครับ มีเปอร์เซ็นต์ซ่อมคันละกี่บาทก็ว่า ก็ว่ากันไป เออ เป็นการวางแผนที่ดีนะ เอ้ยเข้าท่านะ อ่ะทีนี้ตอนนี้เราพูดถึงในส่วนของศูนย์บริการ อ่า เรื่องของ อะไร ตกแต่งอะไร อะไร ช่องซ่อมแบ็กออฟฟิศอะไรทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้า เรามาคุยกันในเรื่อง เจาะถึง ข โปร อง ดักต์เลย ใช่ ตาม อยก คำ รู้ ถามที่เราถามอยู่ว่าเรามีรถที่เดียวมอเตอร์สปอร์ตมีรถทั้งหมดกี่รุ่นที่จำหน่ายเดี๋ยวช่วงหน้ามานั่งคุยกันดีกว่า ในแต่ละรุ่นกันเลยทีเดียว ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ